ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอฮาเวิร์ดร่างทองดีลยอดแย่สู่ดีลยอดเยี่ยมคนที่ยกระดับอาร์เซนอลให้ลุ้นแชมป์เต็มตัวของแท้ย้อนกลับไปในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลคงไม่มีใครคาดคิดครับว่าฮาเวิร์ดจะย้ายทีมข้ามฟากจากเชลซีมาสู่อาร์เซนอลทีมมริร่วมเมืองแบบตรงๆซึ่งถือว่าเหนือความคาดหมายมากๆในความต้องการของอาร์เตต้ากับค่าตัว65ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,860 ล้านบาทเปลี่ยนจากเสื้อสีน้ำเงินครามมาเป็นสีแดงขาวและเป็นนักเตะคนแรกที่อาร์เซนอลคว้าตัวมาร่วมทัพทั้งเป็นสถิติค่าตัวแพงสุดเป็นอันดับ3ของประวัติศาสตร์สโมสรซึ่งตอนอยู่กับเชลซีก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงมากนักทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลมีความสงสัยข้องใจในตัวเขารวมไปถึงบรรดาสื่อต่างๆที่ตั้งคำถามถึงอาร์เตต้าว่าจะเอาเขามาเล่นตรงไหนจะเอาเขามาทำไมทั้งที่ทีมต้องการกองหน้าที่เป็นตัวจบสกอร์คมๆแบบใบมีดโกนหรือถ้าเอามาเล่นกองกลางตัวรุกทีมก็มีทั้งโอเดการ์ดฟาบิโอวิเอร่าและสมิธโลการเข้ามาของฮาเวิร์ดถูกสื่อต่างๆเขียนบทความแทบจะทิศทางเดียวกันครับว่าตำแหน่งที่เขาน่าจะลงเล่นให้อาร์เซนอลนั่นคือกองหน้าแต่มันจะดีจริงๆหรือเพราะฮาเวิร์ดไม่ใช่นักเตะประเภทโป้งปิดบัญชีทั้งอาร์เตต้าที่เป็นกุนซือของทีมก็ถูกตั้งคำถามครับว่าจะให้เขามาเล่นตำแหน่งตรงไหนและกุนซืออาร์เซนอลก็ไม่ได้สัมภาษณ์แบบตรงๆถึงเรื่องนี้แต่บอกเพียงแค่ว่าชื่นชอบและเชื่อมั่นในพรสวรรค์ประสบการณ์ของฮาเวิร์ดและเมื่อฤดูกาลเปิดฉากขึ้นอาร์เตต้าบรรจงใส่ชื่อของฮาเวิร์ดลงไปเล่นเป็นแผงมิดฟิลด์ตัวซ้ายในระบบ 4-3-3 ซึ่งตลอดทั้ง 4 นัดแรกเขาโดนวิจารณ์อย่างหนักหน่วงเสียงกลด่าถาโถมจากแฟนบอลเดอะกูนเนอร์ที่มีมาทุกสัปดาห์กับฟอร์มในสนามที่ไม่น่าประทับใจจนหายไปจากเกมพอถึงบอลก็ติดขัดเล่นไม่เข้าขาเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมากับเพื่อนร่วมทีมซึ่งถ้าหากมองดูหน้าที่ของฮาเวิร์ดใน3เกมแรกที่เขาลงสนามเป็นตัวจริงนั้นอาร์เตต้าต้องการให้เขาเล่นในตำแหน่งเดิมของชาก้าครับเพราะปาเต้ที่ยืนประจำการตัวรับกลับถูกโยกไปเล่นแบ็คขวาและมีเดแคนไรท์ที่ยืนอยู่หน้าแผงแบ็คโฟร์ซึ่งก็ชัดเจนแล้วครับเขาต้องการให้ปาเต้หุบเข้ามาตรงกลางลงเล่นร่วมกับไรท์และดันฮาเวิร์ดสอดขึ้นไปเล่นเกมบุกรวมกับแนวลุก3คนในกรอบเขตโทษซึ่งถามว่าฮาเวิร์ดเล่นได้ไหมในตำแหน่งชาก้าเดิมก็ต้องตอบว่าเล่นได้ครับแต่เขาเพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีมทำให้จังหวะการเล่นบอลเท้าสู่เท้ากับเพื่อนมันจึงเกิดปัญหาที่ติดขัดทั้งจังหวะการวิ่งเช็คล้ำหน้าและการจบสกอร์ก็ยังทำได้ไม่ดีพอบวกกับค่าตัวที่สูงเป็นสถิติมันอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้เขากดดันตัวเองและเมื่อดูจากตำแหน่งที่ฮาเวิร์ดเล่นมาตลอดก่อนหน้าตั้งแต่สมัยเชลซีไปถึงเลเวอร์คูเซ่นเขาถูกจับไปเล่นกองหน้าตัวต่ำและกองกลางตัวรุกซึ่งตำแหน่งตัวรุกนี้มันทับกับกัปตันของทีมอย่างโอเดการ์ดโดยตรงแต่แผนการเล่นของอาร์เตต้าที่ทำอาร์เซนอลเขาจะใช้การสลับขึ้นลงกันตลอดเวลาโดยโอเดการ์ดจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่าเป็นคนแทงบอลสร้างสรรค์เกมส่วนฮาเวิร์ดจะเน้นการเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อหาจังหวะการยิงแต่เขากลับไม่สามารถแผงฤทธิ์ได้มากนักในช่วงแรก11เกมแรกบนศึกพรีเมียร์ลีกของฮาเวิร์ดในสีเสื้อของอาร์เซนอลเขามีสถิติที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับซึ่งเป็นสถิติที่ไม่ดีเอาซะเลยนั่นคือเขาโดนใบเหลืองไปมากถึง4ใบแต่กลับง้างเท้ายิงเข้ากรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งการยิงเข้ากรอบนี้มันมาจากการยิงจุดโทษในเกมที่อาร์เซนอลบุกไปถล่มบอลมัด 0-4 ทั้งยังมีสถิติที่แย่อีกคือการทำบอลเสียให้คู่แข่งง่ายๆไปมากถึง12ครั้งและอีก9เกมต่อมาฮาเวิร์ดก็ยังทำประตูจากการเล่นโอเพนเพลย์ให้ทีมไม่ได้สักทีซึ่งเป็นเวลาเกือบ4เดือนที่ฮาเวิร์ดอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตคำถามเรื่องฟอร์มของฮาเวิร์ดมันก็ย้อนกลับไปถึงอาร์เตต้าครับที่ดูจะพยายามเข็นเขาลงสนามให้เป็นตัวจริงแทบทุกเกมและเขาก็ไม่ได้พูดถึงฟอร์มแต่กลับพูดถึงประโยชน์ของฮาเวิร์ดเอาไว้เขาสามารถขึ้นไปเล่นในแนวรุกแทนคนอื่นได้ดีการเคลื่อนที่ของเขาสร้างมิติเกมรุกที่หลากหลายให้ทีมของเราแต่ถ้าว่าช่วงพักเบรกสั้นๆช่วงทีมชาติอาร์เตต้าก็ยอมรับครับว่าตำแหน่งที่เขาให้ฮาเวิร์ดเล่นนั้นมันยังไม่ดีเท่าที่ควรและจะลองให้เขากลับมาเล่นในตำแหน่งที่เคยทำได้ดีกับเลเวอร์คูเซ่นนั่นคือการให้ไปยืนเป็นกองหน้าเบอร์9แบบเต็มตัวผสมกับสไตล์การเล่นฟอลไนน์และจุดเปลี่ยนของฮาเวิร์ดมันก็เกิดขึ้นครับเกมที่เขาลงมาเป็นซูเปอร์ซับหม่งประตูชัยในนัดที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดมันเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเขาอย่างมากหลังจากนั้นเขาก็ทำประตูได้มากขึ้นมีส่วนร่วมกับทีมอย่างต่อเนื่องยิ่งการที่ทีมอาร์เซนอลมีโอกาสได้ไปพักเบรกหนีหนาวฝึกซ้อมที่ดูไบอาร์เตต้าได้พบแผนการเล่นและระบบที่เฉียบคมกว่าเดิมหนึ่งในนั้นคือการที่ฮาเวิร์ดถูกดันขึ้นไปเล่นกองหน้าแบบเต็มตัวแต่มีการผสมผสานการเล่นที่เป็นฟอลไนน์โดยขยับขึ้นลงซ้ายขวาตามแท็กติกของอาร์เตต้าและการกลับมาของฮาเวิร์ดในครั้งนี้มันมีความแตกต่างไปจากเดิมพอสมควรครับจากนักเตะที่คอยสอดแทรกวิ่งทะลุลายในแนวดิ่งเขาเปลี่ยนมาใช้การเล่นพื้นที่ในแนวราบกับกองหลังทั้งคอยขยับเข้ามาเชื่อมเกมรวมไปถึงสลับการเล่นกับริมเส้นทั้ง2ฝั่งทำให้คนอื่นๆรวมถึงเจ้าตัวมีความยืดหยุ่นอย่างมาก
ซึ่งเป็นสิ่งที่เพิ่มประสิทธิภาพเข้ามาในเกมรุกของอาร์เซนอลได้แบบหมดจดครับจาก 20 นัดแรกที่ยิงได้แค่ 4 ประตูแอสซิสต์อีกแค่ 1เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทั้งทำประตูสำคัญให้ทีมอย่างต่อเนื่องมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นในตำแหน่งกองหน้าทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆและอยู่ใน 11 รายชื่อผู้เล่นที่ออกสตาร์ตตัวจริงตลอด 10 นัดหลังสุดเขามีส่วนร่วมกับประตูของทีมไปมากถึง 12 ลูกโดยแบ่งออกเป็น 7 ประตู 5 แอสซิสต์มากที่สุดในช่วงหลังของทีมโดยฤดูกาลนี้เขายิงได้มากที่สุดในชีวิตนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกโดยยิงไปแล้ว 12 ประตูและเหลืออีก 3 นัดของฤดูกาลเพราะตอนที่อยู่กับเชลซี 3 ปีเขายิงในลีกปีละไม่ถึง 10 ลูกเลยด้วยซ้ำครับซึ่งยิงมากสุด 8 ประตูในฤดูกาล 2021-2022 ผ่านมาจนถึงตอนนี้ฟอร์มของฮาวเวิร์ดพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าเขากลายเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่พาอาร์เซนอลลุ้นแชมป์เต็มตัวและอาจจะสามารถพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ก็เป็นได้เพราะเอาจริงๆฮาวเวิร์ดเป็นนักเตะคนหนึ่งที่หาพื้นที่ในการจบสกอร์ได้ดีมีการยืนถูกที่ถูกเวลาทั้งการวิ่งตอนที่ไม่มีบอลเขามีประโยชน์ต่อทีมอย่างมากภายใต้แท็กติกที่อาร์เตต้าจัดการใส่ลงไปในมันสมองของเขาสุดท้ายเครดิตทั้งหมดก็คงต้องยกให้อาร์เตต้าด้วยครับที่พยายามปรับเปลี่ยนและจูนการใช้งานฮาวเวิร์ดให้ได้ตามที่เขาต้องการตั้งแต่ซื้อมาในตอนแรกฮาวเวิร์ดจากดีลยอดแย่และคำถามที่ซื้อมาทำไมเขาใช้เวลาเกือบครึ่งฤดูกาลปรับจังหวะตำแหน่งการเล่นจนก้าวขึ้นมาเป็นคนที่ยกระดับอาร์เซนอลแบบที่อาร์เตต้าต้องการเขาจริงๆครับทั้งเจอคู่มือของเขาแล้วต่อจากนี้และฮาวเวิร์ดเองก็กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจแบบขีดสุดและ3 นัดต่อจากนี้ศึกการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ว่าอาร์เซนอลจะได้มาหรือไม่ต้องให้นัดสุดท้ายเป็นคำตอบครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มของฮาวเวิร์ดนี่คือดีลที่เข้ามายกระดับให้อาร์เซนอลลุ้นแชมป์เต็มตัวและอาจจะไปถึงยันนัดสุดท้ายจริงๆครับและนี่คือเรื่องราวของฮาวเวิร์ดดีลยอดแย่สู่ดีลยอดเยี่ยมคนที่เข้ามายกระดับอาร์เซนอลให้ลุ้นแชมป์เต็มตัวของแท้